สวัสดีสาธุได้ยินแล้วพวกเราทั้งหลายทางที่มาเสียสละเวลาสละเวลานอนสละเวลาอะไรต่างๆเดินทางมาด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นในจิตใจมาอย่างนี้ทุกปีหลายปีแล้วแล้วก็ฝังสนิทในใจอย่างเหนียวแน่นเมื่อครั้งบวชครั้งแรก2498ได้ทำการจัดการบวชชีที่วัดดำรงธรรมจังหวัดอำเภอคลุงจังหวัดจันทบุรีมีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาต้มเหล้าขายคราวนั้นเขาก็เลิกต้มเหล้าไปชั่วคราวแล้วก็ไปบวชชีพอบวชชีกลับมาไปธุระไปขนฟืนไปนอนอยู่ที่ใต้ต้นไม้นอนหลับขนฟืนอยู่ในนอนหลับในฝันว่ามีไปพบร่างผู้ชายกำยำดำทะมึนเขาก็บอกว่าดีแล้วมาเขาก็จับโยนลงกระทะภาพของหลวงพ่อก็ไปปิดกระทะซะกระเด้งออกมาไม่ตกนรกไอ้คนดำทำมึนนั่นเก็บถามว่ามึงเป็นอะไรกับพระองค์นี้แล้วเขาก็บอกว่าฉันไปบวชชีกับท่านถ้าอย่างงั้นมึงไปซะกลับไปได้แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็มาเล่าให้การฟังว่าโอ้ฉันไปตกนรกหลวงพ่อช่วยฉันไว้ดีแล้วหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อจะเขียนตำราสักขษาสมาธิดึงคนนรกให้ขึ้นสวรรค์หลวงพ่อก็เลยได้เขียนตำราสมาธิเช่นมีอยู่หลายสมาธิที่สำหรับผู้ต้องขังเขาเรียกว่าสักขษาสมาธิพอคนได้ยินว่าหลวงพ่อไปปิดนรกให้เขาได้เขาก็เลยมาบวชชีกันใหญ่บวชชีไปอยู่จาก10เป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นเป็นอย่างนั้นพวกเราที่มาเนี่ยต่างก็มาด้วยศรัทธาเมื่อมาด้วยศรัทธาแล้วบุญเต็มเปี่ยมไม่ว่าจะเป็นใกล้ไม่ว่าจะเป็นที่ไกลบุญได้รับเต็มเปี่ยมเลยจะเป็นที่จารึกเรียกว่าเป็นรอยจารึกที่ลึกที่สุดจะไม่มีวันลืม
แม้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็นึกได้เพราะว่าอยู่3 วัน 3 คืนทรมานกันอย่างเต็มที่ทุกคนที่ได้มาบวชชีแล้วก็ดีใจว่าได้มาทำบุญกับหลวงพ่อสามารถปิดนรกได้เขาก็ดีใจก็ชักชวนคนอื่นมาด้วยก็เลยมากขึ้นเวลานี้ผู้ที่สมควรก็ได้มาบวชทีกันเป็นจำนวนเยอะมากพาคนขึ้นสวรรค์เป็นอย่างนั้นบางคนเขาสมมุติเอาทำกระไดขึ้นไปหลังคาว่าไปขึ้นสวรรค์มันไม่จริงไม่สมมุติเอามันก็เลยไม่ได้สมความสมประสงค์ไม่ได้บุญมันจะเกิดขึ้นมานี่เกิดขึ้นมาด้วยความศรัทธาเพราะฉะนั้นเราที่มาอยู่ในที่นี้แม้ว่าจะเป็นการทรมานกายหน่อยก็ยังถือว่าได้มาทำประโยชน์ให้แก่ชีวิตที่เราได้มานี่มันแสนยากกิจโฉมนุสสะปฏิลาโภพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากนักธรรมดาแล้วไปเกิดเป็นสัตว์มันง่ายเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากเขาจะเรียกว่าต้องมีมนุษยธรรมหลวงพ่ออยู่กับหลวงปู่มั่นหลายปีท่านก็บอกว่าผู้ที่จะไปเกิดเป็นสัตว์นั่นมันแป๊บเดียวมันก็ไปเกิดเป็นหมูเป็นหมาได้แล้วแต่ไปเกิดเป็นคนนี่ไม่ได้จะต้องมีมนุษยธรรมซะก่อนมนุษยธรรมคืออะไรมนุษยธรรมก็คือหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวหิริความละอายแก่บาปแก่ความชั่วไม่กล้าทำความบาปเรียกว่าละอายแก่บาปไม่งั้นมาเกิดเป็นคนไม่ได้เรามาเกิดเป็นคนซะแล้วไม่ได้คิดเบื้องหลังว่าก่อนแต่จะมาเป็นคนนี่เราเป็นอะไรหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าท่านเป็นหมามาตั้ง500 ชาติก็ไม่เอาแล้วหยุดแล้วท่านก็เลยไม่ปรารถนาโพธิญาณท่านก็เลยละความปรารถนาโพธิญาณมาทำความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายต่างคนต่างมาทำสมาธิก็เป็นเมื่อทำสมาธิเป็นแน่ใจได้เลยว่า
เราจะไม่ต้องไปเกิดเป็นในอบายมาเกิดเป็นมนุษย์แน่เพราะว่ามาเกิดเป็นมนุษย์แล้วมันจะต้องล่วงการผ่านวัยเป็นเด็กเป็นเล็กไม่รู้จักภาษาอะไรกว่าจะมาเป็นคนได้กว่ามันจะมาเป็นผู้ที่รับผิดชอบตัวเองได้ก็ต้องใช้เวลานานเพราะฉะนั้นการที่จะมีชีวิตอยู่มาถึงวันนี้กิจฉังมัจจานะชีวิตตังการที่จะมีชีวิตมาถึงวันนี้ก็ยากให้จมูก2 รูเท่านั้นนอกนั้นก็แล้วแต่ถ้าหายใจไม่ได้ก็แล้วไปหมายความว่าจมูก2 รูให้ชีวิตปิดซะรูหนึ่งเหลือรูหนึ่งก็ตายเพราะฉะนั้นเราก็พากันประมาทว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าปมาโดมัจจุโนปดังความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายทีนี้มาถึงเราก็ไม่ประมาทเราก็ใช้จิตของเรานี่ให้เป็นประโยชน์เรียกว่าทำใจให้เป็นการกุศลการกุศลไม่ยากเพียงนึกว่าถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นก็เป็นการกุศลแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่าพุทธานุพุทธังสรณังคตาเสนาเตขมิจฉันติอปายภูมิงมนุสสังเทหังเทวกายังปุเรสามีติใครมันนึกพุทโธครั้งเดียวเท่านั้นเขาก็ไม่ต้องไปเกิดในอบายแล้วตายก็ไม่ต้องไปเกิดในอบายคือนรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายแต่ถ้าหากว่านึกบุญไม่ได้ไปนึกไอ้คนนี้มันกูไม่ชอบก็อยากจะทำลายมันนึกไปนึกมาประเดี๋ยวมันก็กลายเป็นอุปทานแล้วก็ทำให้จิตนี่ไม่สงบเมื่อไม่สงบก็ไปเกิดเป็นหมาแล้วไปเกิดเป็นหมาชาติหนึ่งก็ตามธรรมดาหมามันก็ยินดีอยู่ในหมามันก็ยินดีอยู่ในกับพวกมันเองมันก็ไปเกิดเป็นหมาตามเดิมก็พุทโธก็ไม่ต้องนึกแล้วนึกไม่เป็นแล้วหมาเพราะฉะนั้นในเมื่อเวลาที่เราได้มาเสียสละเวลาอันมีค่าหลับนอนมาอยู่ในที่แคบเพื่อระลึกถึงพุทโธเท่านี้ก็ถือว่าเป็นบารมีเขาเรียกว่าพลังจิตหลวงพ่อสมมุติว่าการทำสมาธิทำเพื่ออะไรทำสมาธิทำเพื่อให้เกิดพลังจิตว่าตอนนี้ไปสอนฝรั่งที่ประเทศแคนาดาพ
ฝรั่งมันก็ไม่รู้ว่าพลังจิตเนี่ยมันเป็นยังไงมันตัวดำตัวแดงตัวขาวยังไงมันก็ถามเราก็บอกว่าพุทโธไม่ใช่จะเป็นนึกให้มันเป็นตัวดำตัวแดงไม่ใช่นึกต่ำๆต้องนึกสูงนึกสูงก็คือเมื่อจิตของเราฟุ้งซ่านก็ถือว่าจิตไม่เป็นสมาธิพอจิตของเราสงบเมื่อไรก็เมื่อนั้นก็เป็นสมาธิพอนึกพุทโธปั๊บ อารมณ์ก็หายแล้วอารมณ์ทั้งร้อยทั้งพันทั้งหมื่นทั้งแสนทั้งล้านทั้งโกฏมันมาประจนพระพุทธเจ้าเมื่อตอนจะตรัสรู้นะเป็นช้างขี่ถือมีดถือดาบถือหอกมาไม่มือเดียวไม่พอเอาพันมือเลยพาหุงสาหัสสมาพิเนมิตัสสาวุทันตังหมายความว่าเราสวดพาหุงไม่ใช่พาหุงธรรมดาพาหุงพวกก็มาจากพาหะก็มาจากแขนแต่นี้มีมืออยู่ตั้งพันมือพระพุทธเจ้ามีมืออยู่2 มือเท่านั้นมันก็เข้ามาโถมแต่พอนึกพุทโธพับเพราะอะไรเพราะมันยอมแพ้มาเมื่อพระพุทธเจ้าเป็นนั่งสมาธิตรัสรู้ใต้โพต้นโพธิคยาพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุเพราะว่ากำจัดพวกนี้กำจัดมารอยู่ใกล้มือทำสมาธินี่ถ้าให้จิตมันบรรลุมรรคผลมันบรรลุภายในไม่ใช่มาอวดอ้างบรรลุกันคนก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องพอพระเขาพูดอะไรก็ชอบเชื่อว่านรกมันเป็นอย่างนี้สวรรค์มันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารู้ถ้าหากว่าไม่ชนะมารตรงนี้แล้วพระองค์ก็นั่งใต้ต้นโพเสียเปล่าแต่ว่าพระองค์ชนะอารมณ์มันประดังกันเข้ามาก็กำจัดพอกำจัดออกไปแล้วก็เหลือแต่จิตเขาเรียกว่าจิตเป็นหนึ่งฝรั่งเขาเรียกว่า one pointness one pointness แปลว่าจิตเป็นหนึ่งพอจิตระลึกถึงพุทโธได้ของอื่นมันก็รีบหนีอารมณ์ต่างๆก็รีบหนีพอหนีแล้วมันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้จิตของเราสร้างสมบารมีมากขึ้นมาทีเดียวก็อย่างดีไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องนั่งสมาธิให้มันปราศจากอารมณ์ตลอด24 ชั่วโมงไม่ใช่อย่างนั้นแม้จะหมดไปเพียงเวลานาที1 2 นาทีก็ถือว่าดีแล้วดีอะไรก็เพราะไอ้ตัวอารมณ์นี่แหละมันทำให้ดียังไง
ก็เมื่ออารมณ์มันไปแล้วไม่มีอะไรมันก็จิตว่างก็สามารถที่จะพัฒนาจิตนี้จากฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ไปจนกว่าจะบรรลุอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปคิดว่าเราอยู่แบบนี้อยู่ไปเปล่าๆไม่ใช่นั่งด้วยความมีศักดิ์มีสีนอนด้วยความมีศักดิ์มีสีเดินด้วยความมีศักดิ์มีสีพูดด้วยความมีศักดิ์มีสีก็เพราะว่ามีพลังจิตไว้คอยควบคุมจิตของเราเมื่อถูกการควบคุมแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนให้เข้าใจว่าเราได้มาปฏิบัติธรรมอันสูงพระพุทธเจ้าวางพระพุทธธรรมนูญไว้ว่าสัพพปาปัสสะการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทาการทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตาปริโยทปนังการทำจิตของเราให้เป็นสมาธิเอตังพุทธานาศาสนังนั่นแหละคือพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นนึกพุทโธอันเดียวนั่นแหละคือพระพุทธศาสนาได้ลงเข้าสู่จิตของเราแล้วพอครั้งวันหนึ่งเราทำได้วันที่สองเราก็ทำได้อีกวันที่สามที่สี่ต่อไปเราก็ทำได้อีกแล้วก็เพิ่มพูนเก็บเอาไว้พลังจิตที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าอมตะไม่ตายสามารถที่จะเก็บสะสมเอาไว้ถ้าได้หนึ่งได้สองแล้วก็เป็นสี่ถ้าได้สี่ก็ได้เป็นแปดได้แปดก็ได้เป็น16บวกเรื่อยไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่เราเสียสละเวลามีค่ามาทำสมาธิจึงเท่ากันกับว่าเรามาสร้างบารมีเราบริจาคเงิน100 บาท1,000 บาทแต่ทำสมาธิจิตรวมครั้งหนึ่งได้มากกว่าเยอะเพราะว่าเมื่อทำจิตรวมแล้วไปเห็นมันเกิดความอิ่มเอิบความซาบซึ้งความประทับใจมันจะเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นอยู่ยั่งยืนไปทั้งภพนี้และภพหน้าต่อไปสวัสดีสวัสดีเรามีธรรมะเราก็เอาธรรมะนี่มาแจกกันเมื่อเอาธรรมะมาแจกเป็นยังไงเอาธรรมะมาแจกเพราะว่าธรรมะนี่มันเป็นของเขาเรียกว่าเป็นอมตะเป็นของไม่ตายไปสิงสถิตอยู่ในจิตใจของผู้ใดแล้วมันก็จะอยู่ในจิตใจของผู้นั้นไปตลอดเหมือนกับพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ผ่านมาท่านก็บำเพ็ญบารมีมาด้วยกันพระอัคคสาวกพระโมคคัลลาภาษาริบุตรก็บำเพ็ญบารมีมาคนละหลายแสนชาติผู้ที่จะเป็นมาเป็นพุทธอุปถาก
ก็ได้อุปถากกันมาหลายพันชาติหลายหมื่นหลายพันชาติแล้วก็ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดในจิตใจวางเชื้อไว้เพื่อที่จะให้เป็นหนทางแนวทางของเราไปที่ไหนเราก็มีเชื้ออยู่แล้วเราก็ทำบุญก็ทำใส่ไว้ในเชื้อนั่งสมาธิก็ทำใส่ไว้ในเชื้อเราจะทำยังไงทรมานกายเพื่อสมาธิเท่าไหร่เราก็เก็บไว้เท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นมาในคราวนี้เราก็เก็บได้เท่านั้นเท่านี้หลวงพ่อแก้ว่าเวลาฝรั่งมาถามว่าไอ้พลังจิตนั้นมันตัวเท่าไหร่ใหญ่เล็กเท่าไหร่ไม่ใหญ่ไม่เล็กเป็นตัวยังไงก็เป็นตัวได้ยังไงในเมื่อสมาธิมันเป็นนามธรรมเรียกว่าเป็นนามธรรมมันก็ต้องเป็นการคำนวณนามธรรมนั่นมันต้องคำนวณด้วยความเป็นจริงเปรียบเหมือนกันกับพวกแกไปโรงเรียนหนังสือมันเรียนได้ชั้นหนึ่งได้ชั้นสองได้ป.สามป.สี่บอกว่ามันได้อะไรก็ได้ประกาศนียบัตรได้ใบเดียวแต่ว่าความรู้มันเยอะแยะอ่านหนังสือก็ได้เขียนหนังสือก็ได้ดีมันเกิดขึ้นมาเองมันเหมือนกับว่าเรามีจิตเราเป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิจิตก็เกิดสติเมื่อเกิดสติก็เกิดปัญญาเมื่อขาดสมาธิมันก็ขาดสติเมื่อขาดสติก็ขาดปัญญาอย่างนี้เป็นต้นแล้วจะไปเอาตัวตนที่ไหนมาพูดเท่านี้ก็ต้องรู้พูดแล้วถ้าทำดูว่ามันเป็นจริงอย่างที่พูดไหมในที่สุดเมื่อมันมาทำสมาธิมันก็เกิดความซาบซึ้งเกิดความเอิบอิ่มเกิดความประทับใจมันก็บอกว่าหลวงพ่อเอาของดีมาให้พวกเราไม่รู้เลยของดีนั่นก็คือสมาธิที่เป็นเชื้อเป็นปัจจัยให้พวกเราได้ทำสมาธิกันต่อไปก็เป็นการพัฒนามีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปมาถึงนี้เวลานี้วันนี้หลวงพ่อก็อายุ99 ปีแล้วมันก็จะถึง100อยู่แล้วมันก็คงอยู่ไปตามเรื่องของกรรมเวรของผู้นั้นสำหรับการที่จะสร้างคุณงามความดีให้เกิดพลังจิตนั้นแล้วแต่
แล้วแต่ใครจะมีความสามารถเขาให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อที่จะมาทำความดีเมื่อเราทำความดีได้น้อยมันเรื่องของเราทำความดีได้มากก็เป็นเรื่องของเราเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปุญญานิปรโลกัสสมิงปสิทธาโหติปานินังบุญนั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าได้ยินนะเพราะว่าไม่ใช่พูดค่อยๆพูดดังๆพูดค่อยๆก็ไม่เอาไมโครโฟนมาใส่พูดดังๆได้ยินทุกคนและต่างคนต่างพากันทั้งพระทั้งโยมหาพลังจิตกันใครจะได้มากกว่ากันก็ไปเร็วหน่อยใครได้น้อยก็ล้าหลังไปก็อย่าเสียใจก็ต้องทำให้เกิดพลังจิตโดยตรงเท่านั้นง่ายนิดเดียวพุทธังสรณังคัจฉาเสถึงนึกพุทโธพุทธังสรณังคัจฉานะแต่กันมิฉันติอปายภูมิงนะแปลว่าไม่อปายภูมิงคืออบายไม่ไปอบายแน่นอนแต่คนที่ไม่ได้ทำสมาธิไม่รับรองแต่คนทำสมาธิจะช่วยสวัสดีสาธุสาธุ ขอพระพรมันได้วิชาความรู้มาหน่อยๆแล้วเดี๋ยวก็เอามาพูดให้ฟังตอนนี้ก็เทศกันไปสวดกันไปทำบุญทั้งนั้นอิติปิโสก็พระพุทธเจ้าอิติปิโสก็พระธรรมสวากขาโตก็พระธรรมสุปฏิปันโนก็พระสงฆ์ระลึกได้พุทธังธัมมังสังฆังก็เป็นนิสัยปัจจัยต่อไปสวัสดีสาธุสาธุจะไปทำเหมือนอย่างเมื่อยังหนุ่มๆอยู่มันก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็เอาเท่านี้ก็หรือว่าเต็มที่แล้วจำเอาไว้